วัสดีครับจากบูธ Turning Machine นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอระบบ Auto Feedback Measuring System นะครับเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อวัดชิ้นงานหลังจาก process ผลิตทันทีนะครับและทำการส่งค่าหรือสัญญาณ offset ไปยังเครื่องจักรหรือprocess การผลิตนะครับเพื่อทำการปรับค่า offset ของเครื่องได้อัตโนมัติครับเครื่องของเรานะครับจะวัดเป็น OD แล้วก็ ID นะครับประมวลผลผ่าน Qualcomm W10 แล้วทำการส่งค่าด้วยสัญญาณ I/O นะครับ